เฮ้ยเดี๋ยว โดนหักเลยมึงมีเอาหักเลยมึงมีหักเลยดิยืนพูนมึงมีอยู่ป่ะน่ะหักเลยพูนโอ้อ่ะพี่เดี๋ยวอ่ะมากมากเลยน่ะ ย่ามันฮักขับถึงนั่นมีคนรับเนาะไปเขาเห็นมาแล้วรับเลยถ่ายกันแล้วตอนนั้นตอนนั้นไปถ่าย คุณหักเจอพูนเลยน่ะ
ป่ะกระยามั้งกระยามั้งเขาต้องพุดอันล่องน้ำไว้ที่บ้านนี้บอกเลย ปกติมันจะมีร่วนมันอยู่ในนี่นะเสร็จนี่มันก็แล้วแล้วแหละนี่เราเป็นเสียปกติมันจะเป็นอย่าง ว่าทุกบุรีกาว่าเต้าง่ายนะตั้งล้มพร้อมอย่าเบิดล้มมาถัดเข้ามาทางเขาสิดิเก็บมาได้ดีอยู่เก็บมา เอามือมาเสร็จ เดี๋ยว เสร็จแล้ว